นับสนุนโดย Lighting and Equipment Public Company Limited จัญญาพร จินตามรัตน์นะคะก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบที่พระจอมเกล้าธนบุรีนะคะหรือว่าบางมดนะคะ Lighting Design เนี่ยเราเริ่มสอนมาเมื่อ10 ปีที่แล้วคือบ้านเราเนี่ยมันเป็นเหมือนกับมรดกทางวัฒนธรรมทางสถาปัตยกรรมของเราแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องน่าเสียดายถ้าตอนกลางคืนเนี่ยเราจะไม่ได้คือคิดว่าอาคารพวกนี้น่าจะได้รับการดีไซน์แสงสว่างที่มันสวยงามคิดว่า Lighting Designer เมืองไทยเนี่ยอยากจะช่วยคิดว่ามันเป็นวิชาชีพใหม่นะคะแล้วก็หลายคนอาจจะมีคำถามหลายคนหมายความว่าคนที่อยู่ในวงการออกแบบด้วยกันนะคะสถาปนิกภูมิสถาปนิกหรือว่า Interior Designer อาจจะมีคำถามว่าแล้วคือมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างแล้วเวลาเขาออกแบบกันเนี่ยมันมาจากไหนเหรอเราก็เลยคิดว่าการแนะนำตัวของกลุ่มครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรแล้วก็จะเห็นว่าเนื้อหาก็จะมีเรื่องของกระบวนการทำงานด้วยนะคะว่าถ้าจะทำงานด้วยกันกับ Lighting Designer เนี่ยกระบวนการมันจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ communicate กันยังไงอะไรแบบนี้คือจะเห็นได้ว่า Lighting เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเช่นภาษาดีไซน์มากขึ้นนะคะคือมันผสมผสานกันมากขึ้นนะคะชื่อละออใจบุญปิตินะคะแล้วก็จบสถาปัตย์จุฬานะคะภาควิชาการออกแบบอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อเมืองนอกทางด้านInterior Architecture แล้วก็ทางด้าน Lighting Design Inspiration ของเราเนี่ยเป็นยังไงอะไรนะคะอะไรจุดที่มันเป็น Inspire เราทำให้เราคิดโปรเจกต์นี้ได้แล้วก็เตรียมการที่เรา approach งาน approach ยังไงดีกว่าเอาแรงบันดาลใจจากไหนบ้างมันมี identity อ่ะมันคือ marketing tool อย่างหนึ่งของตัวตึกสวัสดีนะคะทุกท่านวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะสำหรับกลุ่มนักออกแบบแสงสว่างในประเทศไทยนะคะเรียนเชิญวิทยากรท่านแรกพูดถึงแรงบันดาลใจแล้วก็โปรเจกต์ที่พี่ทำมาเลยดีกว่าค่ะวันนี้เนี่ยจะนำเสนอดีกว่าจะนำเสนอว่า Lighting Design เนี่ยเท่าที่20 กว่าปีที่ผ่านมาที่ทำมาเนี่ยLighting Design เนี่ยนะคะตลอดที่ผ่านมานี่เราจะมี Lighting Design 2 แบบอันที่1คือจะเป็น Artificial Lighting Design ก็คือแสงประดิษฐ์อันที่2ก็คือจะเป็นแสงธรรมชาติ Inspiration ที่สำคัญคือธรรมชาตินะคะอันแรกเนี่ยจะเป็น Light จาก Heaven ที่มาเห็นคุณเคยเห็นแสงนี้จากธรรมชาติอยู่แล้วถูกไหมคะอาร์คิเทคโบราณของอิตาลีนี่ได้นำมาใช้ในวิหารแพนซิออนนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นภาพนี้ค่ะก็ยังเป็นแสงธรรมชาติอยู่นะคะส่วนภาพนี้คือเป็นแสงที่เราเอามาจากที่ artificial lighting นะคะโดยที่นำหลักการในนี้มาใช้กำลังจะบอกว่า inspiration ของดิฉันเนี่ยเท่าที่ทำอยู่เนี่ยก็คืออันที่1เลยนะคะ inspiration จริงคือมาจากธรรมชาติรอบตัวที่เราเห็นกันอยู่อันที่2คือจากการได้คุยไม่ว่าจะเป็นได้คุยจากดีไซเนอร์ได้คุยกับลูกค้าหรือได้คุยกับอาร์คิเทคอะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นตัวกำหนด inspiration ของแต่ละงานเพราะฉะนั้นแต่ละงานเนี่ยมี inspiration ไม่เหมือนกันนะคะแต่จุดหลักๆคือมาจากพวกนี้ค่ะอันนี้ขอนำเสนอเรื่อง Park Venture ก่อนนะคะ Park Venture ที่ดิฉันนำโปรเจกต์นี้มาเนี่ยเพราะว่า Park Venture เป็น Multi Use Building ที่เราทำทั้ง Facade Lighting Landscape Lighting Retail Office และ Hotel ทั้ง5อันอยู่ในตัวตึกเดียวนะคะจะได้เห็นค่ะว่ามันค่อนข้าง complete อยู่ในตัวมันเองนะคะและ Park Venture เนี่ยนอกจากเราทำ Lighting แล้วเนี่ยเรายังคำนึงถึงการใช้แสงกับการประหยัดพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นตึกแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้ LEED Platinum นะคะ Park Venture เนี่ยนะคะArchitect คือ Palmer and Turner นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะดีไซน์เนี่ยก็ไปคุยกับพี่เสริญนะคะว่าตกลงเนี่ยพี่เสริญคอนเซปต์เป็นยังไงนะคะคอนเซปต์ก็คือเนื่องจากว่าตึกเนี่ยอยู่หัวมุมถนนนะคะพี่เสริญก็เลยออกแบบว่าเป็นคำว่ามือประกบเหมือนเราสวัสดีนะคะมันจะเกาะเราจะบอกว่าเหมือนมือเราประกบกันอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาอยู่ในถนนสายนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งว่าเป็นส่วนนี้คือจะเป็น positive form และคือจะเห็น negative form อยู่ตรงกลางท
ทาง Park Venture เนี่ยก็จะมีแบรนด์ image ของเขานะคะว่าเขาจะต้องเป็นลักษณะยังไงสีที่เขาจะใช้ทั้งโครงการเนี่ยมันจะต้องคอนโทรลให้ได้อยู่อันนี้นะคะอยู่ภายในกลุ่มสีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่การเล่นโลโก้หรือการเล่นเส้นเฉียงในตัวตึกทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นเฉียงแนวเนี้ยต้องเป็นเฉียงแนวนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นตัวแบรนด์ image จะค่อนข้างสำคัญมากนะคะแล้วตัวแบรนด์ image มันจะเป็นตัวกำหนดว่าของเขาต้องการ very simple elegant but very simple ทีแรกเราก็ทำอะไรปิ๊งปังปิ๊งปังไม่ใช่เลยมันผิดแบรนด์ image เขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำจะต้องเป็นอะไรที่ simple and elegant แล้วเส้นตรงนี้คือเส้นนิ้วที่ลงมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณดูดีๆเนี่ยตอนตึกที่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเส้น negative form ตรงนี้มันก็มีแสงไม่เท่ากันเหมือนกันนะคะเด่นที่สุดอยู่ตรงนี้แล้วค่อยๆเฟดขึ้นไปและเฟดขึ้นบนและเฟดลงล่างเช่นเดียวกับเส้นที่อยู่ที่นิ้วมือก็มีเส้นเฟดไปเหมือนกันนะคะส่วนด้านบนเนี่ยเราก็คือไฮไลท์ท็อปทั้งหมดเพื่อให้เห็นได้แต่ไกลๆนะคะประหนึ่งเป็นเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะการติดตั้งโคมไฟเนี่ยก็คือจะสำคัญมากนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้องมีการม็อกอัพเสมอนะคะแล้วก็โคมไฟที่เราจะติดตั้งเนี่ยมันจะต้องซ่อนอยู่ไม่ให้เห็นเลยนะคะจะต้องซ่อนให้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยคือจะให้เห็นแต่เอฟเฟกต์ของแสงไม่ให้เห็นโคมไฟอันนี้ก็คือจะนำเสนอว่าในแต่ละกลางคืนเนี่ยนะคะในช่วง normal day เนี่ยในแต่ละกลางคืนเนี่ยตั้งแต่6 โมงครึ่งจนถึง4 ทุ่มเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปนี้รูปลักษณะนี้หลังจาก4 ทุ่มถึงตี 1เนี่ยไฟเราก็ลดระดับลงมาเรื่อยๆเพื่อการเซฟ energy หรืออะไรเพราะว่าหลังจากช่วงนี้แล้วเริ่มไม่มีใครอยู่บนถนนอะไรเท่าไหร่แล้วค่ะนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วง peak hourนะคะอันนี้ก็คือเป็นผลงานที่เสร็จแล้วนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นอกจาก inspiration แล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ communication ไม่ว่าจะเป็นการ communication กับใครก็ตามแต่กับผู้รับเหมานะคะเราก็ต้อง communicate ให้ดีนะคะกับดีไซเนอร์หรือกับลูกค้าเนี่ยการ communication นี่สำคัญมากถ้าเรา miss การสื่อสารเมื่อไหร่แล้วไม่ว่าดีไซน์จะดียังไงเนี่ยผลออกมาก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันรู้สึกว่าการสื่อสารนี่สำคัญที่สุดเวลาเราติดต่องานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ3 เซ็นเตอร์เป็นอะไรซึ่งมหาโหดนะคะเพราะว่าเป็นศูนย์ถึง40 ปีแล้วนะคะรีโนเวทมาหลายครั้งมากนะคะตอนนี้แกอยากเป็นเมืองIdeopolis ก็คือเมืองแห่งจินตนาการเพราะฉะนั้นใครจะมาก็ได้ใครมาจะต้องเห็นอะไรที่มันเป็นอะไรความคิดใหม่ๆเสมอนะคะแล้วก็นั่นคือโจทย์อันแรกโจทย์อันที่สองคือว่ามันเป็นศูนย์เก่ามาก40 ปีแล้วจะทำอะไรก็ต้องค่อยๆหรือค่อยๆถอนนะคะและซิลลิ่งเตี้ยมากนะคะซิลลิ่งโครงสร้างเป็นแบบ waffle slab นะคะอันนั้นเรื่องที่2เรื่องที่3การดีไซน์กับการก่อสร้างเนี่ยงานนี้สำเร็จออกมาได้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะทีมดีไซเนอร์นะคะทีมลูกค้าเป็นสำคัญนะคะลูกค้าเนี่ยคือคุณแปมซึ่งเป็นเจ้าของตึกนี้เหมือนกันนะคะท่านก็ให้คอนเซปต์แล้วก็เราก็ประชุมกันทุกวันพฤหัสเดินไซต์กันทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ได้เรียนคือการคอมมูนิเคชันนี่สำคัญมากๆมิสไป1 วันนี่มันมิสหมดเลยนะคะดีเทลมากๆนะคะที่เรานำเสนอเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาจำกัดและเปลี่ยนดีไซน์บ่อยมากเลยนำเสนอ planning อย่างเดียว planning แค่นี้เองจบนะคะ3 เซ็นเตอร์เป็นศูนย์ที่ง่ายๆมากๆเลย planning ง่ายมี void แค่3 void นะคะอันนี้ชั้น1ส่วนนี้คือส่วนสยาม Discovery ตรงนี้คือสยาม Paragon เพราะฉะนั้นinterior คือ urban นะคะก็นำเสนอว่าอยากให้ทำเป็น fashion avenueเพราะฉะนั้นตรงสีม่วงๆเนี่ยเขาจะเป็น happening area นะคะเขาจะมีการจัด activity ต่างๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาซึ่งไฟเราจะเป็นลักษณะของคือเนื่องจากว่ามันเป็น avenue มันคอนเซปต์เลยทำให้เป็นลักษณะของทีแรกเป็นหยาดฝนน่ะไปมาจากฝนก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้ภายในประมาณ5 เดือนเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนในที่สุดเป็นแบบนี้นะคะส่วนที่เป็นสีม่วงๆนะส่วนอื่นๆเนี่ยจะ expose หมดเลยเนื่องจากซิลลิ่งเตี้ยมากๆทุกอย่างจะ expose แล้วก็โคมไฟที่เราใช้เนี่ยจะดีไซน์ใหม่หมดอันนี้ไม่ให้โคมทรงกระบอกที่เราเห็นทั่วไปนะคะทุกอย่างในนี้เป็น LED ทั้งหมดแล้วก็เป็น LED ที่เป็นรุ่นชิปออนบอร์ดรุ่น
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่ที่สุดนะคะแล้วเขาต้องการค่าความสว่างนี่ค่อนข้างสว่างเลยอะของสยามเซ็นเตอร์เนื่องจากทั้งหมดเนี่ยมันมืดมากดีไซเนอร์ไทยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ฟังกี้อะไรนิดนึงนะคะไฟที่เราใช้เนี่ยก็จะค่อนข้างอะไรที่มันสนุกที่มันดูเป็นศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเอาหลอดไฟธรรมดาเนี่ยมาเล่นไงมันเล่นหลายๆแบบนะคะให้มันเป็นแทนที่มันจะเป็นหลอดไฟธรรมดาเนี่ยให้มันเป็นประหนึ่งอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะชั้น4นะคะชั้น4เมื่อก่อนตรงกลางนี่เป็นฟู้ดคอร์ทซึ่งไม่ค่อยเวิร์กเอาหลังคาตรงนี้ออกนะคะหลังคาตรงนี้ออกแล้วจะเอาอะไรใส่นะคะเพราะว่ามันเป็นตึกเก่ามันจะต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างเบาๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาเลยเอาไอตัวบับเบิลคือแผ่น ETFE เนี่ยมาใส่ตรงนี้ทำให้มันแสงสว่างเข้ามาเยอะๆนะคะแสงสว่างเข้ามาตรงนี้ซึ่งเป็นฟู้ดรีพับลิกนะคะเมื่อแสงเข้ามาเยอะแล้วเนี่ยกลายเป็นตรงนี้มืดสนิทเลยเนื่องจากตรงนี้สว่างมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาไอตัวโคมไฟหิ่งห้อยเนี่ยมาห้อยอยู่ตามชั้น4คือเพื่อเป็นการปรับสายตาคุณอะคืออย่าไปคอนเซนเทรตกับ daylighting มากคอนเซนเทรตกับไอตัว decorative นี้แทนนะคะคุณไปดูชั้น4ดิฉันจะห้อยอยู่มันอยู่เยอะๆเลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่แถวนี้ค่ะตามจุดสีม่วงๆไปมาชั้น4ร้านอาหารขายดีมากอันนี้ก็คือ planning ที่เราทำของ Food Republic ตอนนี้คือชั้น4ที่เราเป็นอย่างนี้ค่ะอย่างที่ได้บอกว่าเป็นไฟหิ่งห้อยที่ห้อยอยู่นี่คือ Food Republic ตอนที่เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็จะมี sculpture ของชาวญี่ปุ่นเข้ามาติดตั้งตอนนี้ทางเข้าสยามเซ็นเตอร์เนี่ยถ้าใครยังเป็นรุ่นดิฉันเนี่ยที่นั่งหน้าบันไดสยามเซ็นเตอร์ตอนนั้นเป็นตึกสีเขียวตอนสมัยเราเด็กๆซุ้มประตูของสยามเซ็นเตอร์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะนะคะเปลี่ยนลักษณะซุ้มไปหลายแบบแล้วนะคะนี่ซุ้มรุ่นใหม่ล่าสุด2ซุ้มจะเป็นซุ้มไม้ซุ้มตรงกลางจะเป็นซุ้ม stainless steel นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เรานำเสนอเนี่ยง่ายๆเลยนี่คือซุ้มที่เป็นสเตนเลสเนี่ยค่ะภาพจริงคือซุ้มไม้อย่างนี้ซุ้มที่เป็นสเตนเลสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เชิญดูได้เพราะว่ามันใกล้มากนะคะเพราะว่าซุ้มสเตนเลสเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะเป็นวอยขาวทั้งหมดนี่อีกด้านหนึ่งนี่ด้านของ Discovery นี่ด้านพารากอนตอนกลางคืนค่ะจบแล้วขอบคุณนะคะI'm Bernhard Stieler. I'm coming from Austria. We set up inverse lighting 7 years ago in London, and 2 years later we founded the studio here in Bangkok. My background is electrical engineering. After engineering, I was working as a lighting designer in Austria for 4 years, and then decided to study on the School of Architecture in London, lighting design, and after that was collaborating with several lighting designers in the UK, and since set up our own company, which is Inverse Lighting, here in Bangkok 2 years ago. I think it's actually quite easy because lighting is something which touches everybody, and everybody responds to lighting, whether it's consciously or subconsciously. And I think it is such an interesting subject which relates to each of us. It relates to how we see and experience our surrounding, whether it's interior, whether it's the building, or whether it's the outdoor environment where we live. So I think that's the most interesting, and for me lighting is something where I never stop learning. I mean, I'm now working 15 years in the lighting industry and still learning every day. I get inspired by many, not only a single one, but to point out, maybe it's not so well known here in Asia, but I had the opportunity to work with Christian Bartenbach, which is one of the pioneers in lighting design, started in the 60s and is now almost 80 years and still active doing lighting design, and he has a very good understanding how lighting design is important for us human beings, and I find that one of my biggest inspiration. And then
Later on, I had the opportunity to work with James Durrell, which is a lighting artist, personality who explores, observes lighting, and then come up with ideas which stuns us as a public. I think those are one of probably my main inspirations and people in lighting design. ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณเบอร์นาร์ดนะคะ Sawasdee krap. Unfortunately, I have to make my presentation in English because my Thai is not sufficient or good enough to. Now, just at the beginning, I would like to introduce ourselves a bit. We started off 7 years ago in London, 3 of us. 2 years later, then we opened a studio here in Bangkok. I would like to just give some ideas about my inspiration. I got the opportunity to travel. I try to find some time to explore, to observe the environment where I am. In the last few years, I am a lot in Asia, so I think just give you a bit the feel that a translucent ceiling, how light filters through and creates a soft button on the floor, or a much more dramatic setting where like a natural skylight where light almost, is like a shaft of light coming in a cave. That's, I think, in the south of Thailand. I took that image. Obviously different cultures coming from the West for me is always inspiring, and I try to learn and understand the different cultures, experiencing the different layers of light in the foreground, darkness in between, and then accent at the back, looking at the texture and materials. Now I also interested in art. It's a project I visited in London. It's the Weather project from Olafur. Very interesting installation, working with reflections, with a nice composition of lights to simulate. It's called the Weather project. And also very interested and passionate about architecture. This is a traditional Thai house where light filters through and creates a very strong light shadow pattern. And at the same time, I appreciate the modern architecture. That's something new, just finished in Switzerland, in Basel. It's the Messehalle in Basel. Always very inspiring to see how architecture creates a spatial experience. A few words about our philosophy. I think we like to create a lighting solution which interacts with the architecture, which enhances the spatial and tactile experience in the architecture, but at the same time respect the context, the culture and the environment. We like to explore new possibilities and technologies which we try to apply in our project. And one of the challenges was to create transparency because on the south obviously direct sunlight would enter the space, and there are some conflicting issues with the conservation of those 3,000 objects exhibited in the space. So it was a way, we had to find a way how we can balance it, right? So there is a transparency, but still you have the opportunity to look outside and also look to the inside without damaging the objects. At the same time, obviously it's a very strong architectural statement where the purity and the space needs to be maintained, and it's challenging to find a solution which is not obtrusive and supports the form and shape. We started doing different studies to look at different glazing types, fenestrations, and experiment with the lights and different lighting conditions during the daytime with artificial lights switched on, and then at nighttime to find the best solution for the glazing.
I must say this whole process is quite intense because it involves not only architect and lighting designers, there's a facade designer, there is also the curator. So it's a whole teamwork and trying to challenge and find ways to make it work. So one of the ways what we did is to study the daylight. So we were looking at the different times of the day and seasons to see how the building responds and how that affects the interior. The next was to study how we can integrate the lighting into that very sculptural ceiling. Before we came on board, there's an engineer proposed to illuminate the building from the side to uplight the ceiling, and soon was clear that uplighting from the ceiling would cast quite strong shadows in between the ridges, and then the next step was to add in some columns in between to soften those shadows. So we went through a whole process and finally come to a solution where we to have a linear light source embedded into these reinforced gypsum ceiling panels. We then experimented also with different sections to come up with lighting which minimizes the shadowing on the roof and still provides sufficient light for the general lighting in the exhibition area. And everything was then simulated in a model to see whether what we worked out on paper really works in reality. For the exterior lighting, the Glen Lee, which is moored in front of the south facade, is one of the main attractions at the museum, and so you can also understand why that transparency is very important to link the river, the ship, with the interior of the exhibition. For the ship itself, because it's also quite sensitive where we can't fix lighting, so we want to just give a soft illumination to the boat, not to compete too much with the architecture. And at the same time, we had some lights shining onto the river surface to reflect back onto the main body of the boat. For festive season, we proposed to have a very subtle color gradient introduced on the rig of the boat itself. For the exterior lighting, it was proposed that the ceiling structure was quite an important element with its valleys and rig, and which curves around, and that for the elevations itself, it would work best when some of the areas will be kept in darkness and others illuminated, which helps to create the depth and reveal the form and shape of the building. So you can see here now the finished project with the transparency to the inside of the building, and at the same time that you can see from the inside out. Concept what we have seen before, that the lights is seamless integrated into these sections on the top to follow and guide people from the north to the south towards the river. So we can almost say that these clean lines of light people through the exhibition. For the artificial lighting, spotlights were located next to the gutter on the roof, so you can see the very curvy set-shaped roof structure with different heights. Okay, now this is a slightly different, although it's also a museum, the task was completely different, because the Riverside Museum was a very extroverted piece of architecture where the link to the outside was crucial. In the Niedersrattener Cozy Museum, it was almost like a black box where light had a completely different role. We were helping Reitman on the main public areas, the architecture rooms, and then later on in the second phase of the project. In the reception, we were collaborating with interactive designers to create this large screen which responds when people walking in that will be animated. So the detail was that the LED screen was concealed or set
behind different layers of metal mesh which we illuminated from the front, and then you could see the animation appearing behind the screen. This the crystal chandelier what we developed together visually links the three-story from the ground floor up to the top level together. A few words to the concept of the architecture room. We basically wanted to use the light just to enhance the architectural features, to explain the architecture in the traditional Thai and also then in colonial style period. We use light to enhance the materials, to create shadow by light shining through the screens, and then have the lights set in to reveal the architectural details. Then highlight the features in the colonial style period. And then also recreating the kind of passage of time and light during the course of the day, and also give the sense of space and light that was in the temple ground where the ambient changed from the morning to the evening. Here you can see then the finished project again with light filtering through the leaves. It's the traditional Thai house, and then the experience when you enter the temple pass by the Chedi, where we set up different settings where you could experience the Chedi during the different times of the day. And I think at last I have short video to show or to share where you can experience the lighting under the different conditions. Okay, well, thank you very much. Thank you very much for sharing your experiences and your inspirations. So that's another point of view from our lighting designer. จริงๆชื่อจริงกนกพรนุชแสงนะคะแล้วก็ทำอยู่พี่เป็นเจ้าของบริษัทชื่อ APLD นะคะแล้วก็เราทำ lighting design เนี่ยปีนี้เป็นปีที่เราทำงานครบ16 ปีพี่ทำเนี่ยในปีแรกเลยที่จบคือ1997ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ไม่มีคนเข้าใจเลยว่าเราทำอะไรต้องใช้วิธีในการอธิบายแล้วก็ให้เข้าใจว่าอาชีพนี้ทำอะไรนะคะบางครั้งมันไม่มีเลยด้วยในบางมหาวิทยาลัยแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในภาคบังคับบางอันอาจจะโชคดีได้เป็นวิชาเลือกแต่ว่าพอมันไม่ถูกสอนเข้าไปเนี่ยในองค์รวมของการศึกษาเนี่ยมันทำให้คนไม่เข้าใจว่าบทบาทของ lighting จริงๆทำอะไรสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เป็นน่ะมนุษย์จะสื่อสารไม่ตรงนะกับใจต้องการมันมีบางอย่างเคลือบบังอยู่นะคะบางครั้งเวลาเราถามลูกค้าจริงๆว่าเขาต้องการอะไรอ่ะเขาจะไม่ลงตรงประเด็นแต่เขาจะไปซ้ายไปขวาฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยพี่จะไม่เคยได้ยินว่าลูกค้าต้องการอะไรมันเหมือนกับเวลาที่ลูกค้าพูดอ่ะเราจะเก็ตแค่ภาพใหญ่ๆแต่พี่ไม่เคยได้ยินประโยคเขาซ่อนไว้เนี่ยพอมันมีโอกาสที่ตัวเองได้ประสบการณ์เยอะขึ้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าพูดเนี่ยเขาจะพูดให้เราเห็นภาพใหญ่ๆแต่มันจะมีความในใจลึกๆเลยนะที่เขาซ่อนเอาไว้แล้วขอบคุณที่ตอนช่วงหลังเนี่ยพี่มักได้ยินประโยคเด็ดพวกนี้นะคะฉะนั้นเวลาที่เราจะเก็บพี่จะทำวิธีง่ายๆมากเก็บบันทึกคีย์เวิร์ดที่เขาพูดไว้บ่อยๆพูดซ้ำๆหรือพาเราไปได้ยินบ่อยๆแล้วพี่ก็จะเก็บไว้นั่นคือแรงบันดาลใจฉะนั้นไม่ว่าสถาปนิกหรือพวกแบบlead designer ออกแบบอะไรมาเนี่ยพี่ก็แค่ทำตามที่เขาบอกก็เสิร์ฟขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะแต่มันไม่สามารถทำให้องค์รวมของงานทั้งหมดเนี่ยมันสมบูรณ์แบบได้นอกจากว่าเรามีการสื่อสารที่สอดคล้องกันเห็นเหมือนกันเข้าใจเหมือนกันนะคะแล้วเราก็ยืนจากจุดเดียวกันตรงที่ว่ามันคือสิ่งเดียวกันอันนั้นมากกว่าคือแบบบอกได้เลยว่ามันพลิกทุกอย่างมหัศจรรย์มากต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณกนกพรเลยค่ะก็สวัสดีนะคะแล้วก็เรียกชื่อสั้นๆแอนนะคะก็ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยคล้ายกันก็คือมันมาจากความที่เราสนใจเรื่อง lighting นะคะเขาบอก lighting เนี่ยมันเป็น passion คือมันเป็นความหลงไหลนะคะคือมันบอกไม่ได้ว่าใครเป็นแบบไหนมันขึ้นอยู่กับว่าเขาตรงนั้นมี passion กับ lighting มากน้อยยังไงนะคะก็อันนี้เดี๋ยวแอนจะนำเสนอในเรื่องของที่เราทำกันนะคะแยกเป็น3พาร์ทง่ายๆนะคะพาร์ทแรกก็คือเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจแล้วก็อาจจะมี case study บ้างนะคะก็เหมือนกันนะคะเรามี philosophy นะคะอันนึงเป็นปรัชญาที่แอนเชื่อฉะนั้นอาจจะไม่ใช่ว่าทุกคนเชื่อคล้ายๆกันแต่ว่าสำหรับแอนเนี่ยเราเชื่อว่า lighting เนี่ยคำว่าแสงสว่างมันมากกว่าคำว่าส
ว่างนะคะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ปรากฏกับเราว่ามันมีผลกระทบกับเราทั้งทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิสิกส์การมองเห็นนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะคะจริงๆถ้าคนมองไลติ้งแล้วเนี่ยถ้าคนบอกว่าสวยเนี่ยมันไม่มีฟังก์ชันเลยนะมันคืออารมณ์ล้วนๆนะคะฉะนั้นสำหรับเราถึงบอกว่ามันเป็น passion นะคะ light is not just the illumination เราเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เพียงสว่างนะคะแต่ว่ามันเป็นทางเส้นทางของทางด้านกายภาพแล้วก็ความรู้สึกของคนนะคะทั้งเรื่องของกายภาพทั้งร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจนะคะมันมีปฏิสัมพันธ์กับ space นะคะถ้าเรานึกง่ายๆนะคะแล้วมันก็มีสะท้อนบุคลิกเฉพาะตนนะคะมันบ่งบอกวิถีชีวิตของเรานะคะนั่นแหละทั้งหมดที่เราเรียกกันว่า lighting นะคะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แอนเชื่อนะคะในการนำมาใช้ในงานออกแบบนะคะฟิสิกส์ lighting เรียบง่ายมากคือทำให้เราเห็นนะคะสามารถที่จะบอกได้กลางวันกลางคืนมีผลกับในเรื่องของฮอร์โมนและ psychology เนี่ยมันบอกเราอย่างเช่นเรารู้สึกสดชื่นนะคะมีพลังเหงาเศร้าคือเวลาคนอกหักต้องอยู่ในแสงสลัวนึกออกไหมคะคนอกหักจะร้องไห้ไม่ได้ท่ามกลางร้านอาหารที่ความสว่างสัก500 ลักซ์อะมันไม่ได้อารมณ์นะคะฉะนั้นในแง่ของ lighting เนี่ยอันพูดว่า2อย่างฟิสิกส์แล้วก็ psychology ฟิสิกส์เรียบง่ายคือการเห็นยังไงนะคะการเห็นแค่บอกว่ามันมีผลกระทบต่อไปในเรื่องของสภาพจิตใจแบบไหนมันเป็นเหมือนลูกโซ่ค่ะมันเป็นพฤติกรรมลูกโซ่นะคะตอนเมื่อก่อนเนี่ยเราเชื่อว่ามันมีฟิสิกส์กับ psychology พอช่วงหลังเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะเขาบอกบ่อยครั้งมากที่เวลาที่เรามีแรงบันดาลใจมันออกมาแบบทั้งภูมันเกิดจากว่าเราสังเกตอะไรเราเห็นอะไรเราจับอะไรได้บ้างนะคะหลักๆแล้วบางครั้งแรงบันดาลใจนี้มาจากเรื่องของอุปกรณ์ล้วนๆหมายความว่าอุปกรณ์นี้เอาไปทำอะไรได้มันทำอะไรได้อีกแล้วมันทำอะไรได้มากกว่านี้อีกไหมมันจะเป็นคำถามที่วนอยู่ในหัวอย่างเงี้ยเสมอฉะนั้นพวกนี้มันเป็นเรื่องที่อันมาได้จากเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะบ่อยครั้งมากเวลาเห็นเนี่ยเราจะคิดว่าโอเคสไตล์แบบนี้ต้องเป็นแบบนี้นะคะแต่มีช่วงหลังพออันทำงานหลังๆมากขึ้นเนี่ยมันเริ่มได้มีเกิดบางจุดที่เราทำให้เราได้เห็นมุมมองของเขาในเชิงลึกขึ้นนะคะบางคนทำสถาปนิกโครงสร้างสถาปัตย์แบบนี้ออกมาเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ในสถาปัตย์แบบนั้นมันมากกว่าตรงนั้นก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันสำคัญขึ้นที่เราจะเข้าใจโลกของเขามากขึ้นนะคะ Lighting สำคัญในแง่ของการที่จะ transform ภาพใน perspective ให้มันเป็นของจริงนะคะในอันบอกอย่างเช่นว่าเวลาที่เราพยายามจะอธิบายให้ลูกค้าฟังเนี่ยว่า lighting ทำอะไรเนี่ยเหมือนช่วงแรกๆนะคะคนไม่ค่อยเข้าใจหรอกทำอะไรจับต้องไม่ได้นะคะมันนึกไม่ออกมันตามไม่ทันมันไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรนะคะมันไม่เหมือนเวลาที่เราบอกว่าถ้าทำspace interior อย่างเงี้ยเราเห็นได้ว่าเราจะใช้วัสดุอะไรมิติของห้องสูงกว้างเท่าไหร่วัสดุปูพื้นทุกอย่างมันจับต้องได้หมดแล้วมันนึกออกเวลาที่ปัจจุบันเทคโนโลยีมันทำให้คุณเห็นภาพแบบเป็น 3D rendering ได้เป็น sketch up ได้มันยิ่งทำให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ lighting มันไม่มีอุปกรณ์นะช่วงใดๆที่เอื้อให้คุณเห็นมิติของ lighting ในฐานะที่มันเป็นความรู้สึกฉะนั้นในการทำ lighting มันถึงยากตรงที่ว่าจะทำยังไงก็ตามให้ภาพที่มันเป็นภาพ3มิติเนี่ยมันถูกสื่อออกไปในเชิงมิติที่4แล้วสัมผัสได้นะคะเราใช้คำว่า a powerful listening เพราะว่าตั้งใจฟังจริงๆนะคะเวลาที่แอนได้ข้อมูลเนี่ยแอนจะได้ยินประโยชน์เด็ดบางครั้งไม่ได้เป็นประโยคเลยที่เขาแบบคอนเซปต์ของผมคือบลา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 แต่เราได้ยินประโยคเด็ดที่มันซ่อนอยู่ในนั้นที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดแต่มันหลุดปากออกมาแอนก็จะโน้ตนะคะเราถือว่าเป็นคีย์เวิร์ดแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะก็เป็นการบอกว่าเวลาที่แอนฟังแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราจะฟังออกหูซ้ายทะลุหูขวานะแอนแทบไม่ได้ยินเลยนะคะมีช่วงหลังเนี่ยแอนจะมีโน้ตแพดเท่ามือเนี่ยแล้วจดคีย์เวิร์ดเขาแล้วก็จะเก็บอันนี้ไว้เป็นซีเครตเดี๋ยวใครดูนะทำออกมานะจะโดนใจพี่เลยเพราะฉันดึงคีย์เวิร์ดทุกคำออกมาหมดเลยนะคะแล้วก็จะเก็บประโยคอันนี้เป็นประโยคเด็ดไว้ในใจนะคะแล้วก็มีอันนึงที่แอนเก็ตมากๆตอนที่เรียนเนี่ยมีประโยคของครูบอกว่าเวลาที่ทำอะไรเนี่ยเขาบอกว่าจำไว้เลยนะประโยคข้างล่างนะคะเขาบอกว่า make sure นะว่ามันเป็นสิ่งที่ยูดีไซน์ให้กับเขามันไม่ใช่ของเราอย่างเช่นทำบ้านอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งแอนใส่ความเป็นตัวเองไปในบ้านเยอะมากปรากฏว่ามันสะท้อนเราแต่มันไม่ใช่เขานะคะพอมีการฟังที่ดีขึ้นเนี่ยแอนก็เริ่มยุติเรื่องที่ตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นแบบนี้แล้วก็เริ่มฟังเขาเริ่มฟังว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงบางครั้งแอนเคยมีบทเรียนอย่างเช่นทำบ้านหลังหนึ่งบ้านโมเดิร์นจริงๆต้องแบบโหแบบสมัยก่อนนะแสงฮาโลเจนแบบเป่งทั้งบ้านโมเดิร์นนี่ทะลุกระจกสวยมากนะคะแล้วก็แบบคอนวินว่าสวยจริงๆสวยมากๆปรากฏว่าแอนโดนอาม่าในบ้านตำหนิ
อยู่ไม่ได้เลยลูกชายเดือดร้อนใจมากเพราะว่าคุณแม่เขาอึดอัดมากกับแสงเหลืองนะคะเขารู้สึกว่ามันไม่ชินเขาอยู่มา80 ปีในแสงขาวอะที่เรานึกภาพไฟเป็นซาลาเปาสีขาวใช่ไหมคะอยู่ในฟ้าใช่ไหมคะพอเราเปลี่ยนเป็นมูดฮาโลเจนโหบ้านหรูกริบเลยนะอาม่าสวยมากเลยนะอายุ86เนี่ยนะแต่ปรากฏว่าอาม่าอึดอัดอาม่าแบบอยู่ไม่ได้นะคะปรากฏว่าอันนี้เป็นบทเรียนอันหนึ่งที่อันว่าเวลาที่อันไม่เก็ตสเปซของคนที่เราทำงานให้เนี่ยแล้วคิดว่ามันคือของเราเนี่ยอันนี้คือบทเรียนฉะนั้นเราก็เก็บเล็กเก็บน้อยในเรื่องพวกนั้นมาเป็นข้อพัฒนาในงานออกแบบนะคะมีบ่อยครั้งมากที่แรงบันดาลใจมาจากอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์โคมไฟนี่แหละที่เราพบเห็นนะคะมันจะมีบอกว่าอุปกรณ์อย่างนี้ทำ A B C ได้นะคะแล้วมันก็จะมีจุดต่อไปว่าแล้ว A B C มันมี A จุด1จุด2จุด3มะนะคะคือมันแตกไปอย่างนั้นได้อีกไหมนะคะถ้ามันไปได้ไปยังไงได้อีกนะคะซึ่งพวกนี้อาศัยการถามจากผู้ที่รู้นะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องปล่อยวางคือต้องปล่อยวางความเป็นตัวเองออกนะคะแล้วก็เริ่มถามซัพพลายเออร์เริ่มถามคนที่จำหน่ายเริ่มถามผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะแล้วคนพวกนี้จริงๆเป็นแหล่งกำเนิดความรู้ที่ดีมากนะคะฉะนั้นทูสำหรับแอนคือหัวใจทำไลติ้งให้มีอินสปิเรชันสูงส่งยังไงถ้าหาอุปกรณ์ทำไม่ได้ก็คือไม่มีประโยชน์นะคะฉะนั้นความรู้อันเริ่มจากการเรียนรู้อุปกรณ์ก่อนนะคะแล้วก็ในขณะที่เราได้แรงบันดาลใจอันอาจจะมีแรงบันดาลใจจากอุปกรณ์อาจจะมีแรงบันดาลใจจากประโยคเด็ดที่ลูกค้าทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ดูซิว่าเราจะมาทำอะไรได้บ้างนะคะมันบางครั้งอันก็จะจดไว้เพื่อเป็นคีย์เวิร์ดแล้วเดี๋ยวจะไปหาว่าอะไรตอบโจทย์คีย์เวิร์ดที่ลูกค้าต้องการได้บ้างนะคะอันสุดท้ายที่อันอยากจะโชว์ให้เห็นนะคะเป็นอันนึงที่ภูมิใจมากๆนะคะเป็น exhibition แรกที่อันได้ทำกับ TCDC เป็น Victorian Albert Museum เป็นคนทำ exhibit นะคะนิทรรศการก็คือ Vivienne Westwood นะคะเราได้ถูกเรียกเข้ามาให้มารับฟัง brief นะคะฟัง brief เนี่ยอันมีประโยคเดียวบอกว่าเราไปหาโคมอะไรมาก็ได้แต่ต้องส่องแสงลงมาให้ไม่เกินขอบแก้วเอสเปรสโซ่นะแก้วเอสเปรสโซ่คือแก้วที่กว้างแค่นี้นะไม่ใช่ชามนะกว้างแค่นี้นะคะแล้วก็เราก็ไปดูว่าที่ไซต์ TCDC Emporium มันมีอะไรทำไมมันถึงแบบต้องขนาดนี้เลยเหรอนะคะปรากฏว่าพอไปเจอที่ไซต์เนี่ยโคมไฟที่อยู่ในห้องนิทรรศการชั่วคราวเนี่ยข้างบนคือเออร์โก้หมดเลยนะคือเออร์โก้ในสมัยที่ทำมิวเซียมนี่คืออันดับท็อปของโลกเลยนะคะแล้วเออร์โก้ยิงลงมาที่ฝ้า6 เมตรแกต้องการขอให้เท่าขอบเอสเปรสโซ่แก้วที่ประมาณกว้างประมาณนิ้วครึ่งมันจะมีอะไรในโลกได้อีกวะเนี่ยนึกไม่ออกแต่สิ่งหนึ่งที่ไปต่อก็คือว่าแล้วถ้ามันไม่มีเออร์โก้มันเป็นอะไรได้อีกนะคะแอนก็ได้มีโอกาสคุยกับหลายๆคนที่ทำนิทรรศการนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ความรู้จากผู้ที่ทำนิทรรศการประจำนะคะเขาบอกว่าคุณแอนถ้า architectural lighting คือโคมไฟที่ใช้ในสถาปัตย์มันไม่เวิร์กแล้วลองดูอันใหม่มะเป็นทางเลือกแล้วก็เลยเริ่มได้ยินว่าอะไรล่ะเป็นทางเลือกเขาก็นำเสนอมาบอกถ้าอย่างนั้นมันมีโคมไฟ stage lighting ที่ใช้ในงานเวทีเท่านั้นเองคือพวกทำคอนเสิร์ตทำละครเวทีนะคะแล้วเราก็มองอุ๊ยใช้ได้เหรอมันเป็นไปได้เหรอก็บอกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะคะแอนก็ได้มีโอกาสเรียนรู้โคมไฟ stage lighting ทั้งหมดทั้งซีรีส์เลยว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะคะแล้วเราก็ได้โคมไฟตัวหนึ่งที่ยาวประมาณ60 เซนมีทั้ง UV filter มีทั้ง IR filter พอใช้ในงานนิทรรศการทาง Victorian Albert Museum V&A บอกให้ข้อกำหนดอันเดียวเลยนะเขาขอความสว่างยูนิฟอร์มที่50 ลักซ์ไม่มีฮอตสปอตใดๆที่ตัวเสื้อผ้าของ Vivienne Westwood เด็ดขาดถ้าทำไม่ได้เขาไม่ให้นิทรรศการนี้มานะคะเราก็รู้สึกว่ามันเครียดนะแล้วอะไรจะทำได้นะคะเพราะว่าเวลาเรายิงไฟไปที่หุ่นเนี่ยยังไงมันก็ต้องเกิดจุดที่เป็นฮอตสปอตมันต้องเป็นจุดที่จ้าที่สุดแล้วมันถึงจะเป็นจุดที่ฟุ้งออกใช่ไหมคะก็ไปเห็นอุปกรณ์ตัวนี้ว่ามันมีระบบเลนส์ด้วยในการยืดแสงหดแสงในการที่จะแตกฮอตสปอตให้มันออกเป็นยูนิฟอร์มไม่มีฮอตสปอตอยู่ตรงแสงเลยแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะของตัวเบลดชัตเตอร์คือเป็นเหมือนเบลดปิดแสงนะคะมี Irish คือตัวที่เหมือนม่านเหมือนกล้องเวลาที่มันปิดเข้าปิดออกอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็เลยแค่นั้นมีความเป็นไปได้แอนก็ขออนุญาตทางอาจารย์พันศักดิ์ว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราทำม็อกอัพให้ดูนะคะอาจารย์แกก็มาพร้อมแก้วเอสเปรสโซ่จริงๆตั้งวะก็ตั้งนั่งร้านกันกับซัพพลายเออร์นะคะแล้วก็ลองดูว่าเราจะยิงได้ไหมนะคะวันก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราทำเวิร์กช็อปมาแล้วนะคะว่าเราจะยิงไกลสุดเลยนะประมาณ8 เมตรฉะนั้นแอนขอไอริสนี่มันปิดได้เนี่ยมันยังเกินแก้วเอสเปรสโซ่ถ้างั้นเราขอตัดทำเลเซอร์คัตที่เป็นแผ่นเหล็กเลยนะคะเราวัดระยะฟิสิกส์เลยนะคะว่าถ้าแอนตัดไดคัตที่เป็นแผ่นเหล็กแล้วเนี่ยเมื่อยิงในระยะ8 เมตรเนี่ยแสงแอนต้องไม่เกินแก้วขอบเอสเปรสโซ่ซัพพลายเออร์ก็เอางั้นเลยเหรอแอนได้รูเล็กนิดเดียวจริงๆนะคะแล้วปรากฏว่าเราก็ไปทดลองวันที่ยิงเนี่ยมือสั่นหมดเลยนะ
ไฟตกขอบแก้วเอสเปรสโซ่หมดเลยสั่นงงๆกันเนี่ยปรากฏว่าพอเราเก็บได้จริงๆขอเวลาอาจารย์ปรากฏว่ามันลงแก้วขอบเอสเปรสโซ่พอดีเป๊ะเลยออกมานิดเดียวเองนะคะเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าอุ๊ยมันมีโลกอีกโลกหนึ่งที่ไม่รู้นะคะก็เลยได้มีโอกาสได้ทำ TCDC ครั้งนั้นนะคะข้อที่ยากต่อไปอีกก็คือว่ามันต้องไม่มีแสงที่เป็นฮอตสปอตคือไม่มีจุดจ้ำใดๆที่ปรากฏอยู่บนเสื้อผ้าของเขาได้เลยนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยหุ่นทั้งหมดเนี่ยประมาณ220ตัวนะคะจัดอยู่ในห้องนิทรรศการที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนจะดูยังไงตั้ง220ครั้งดูขึ้นดูลงดูขึ้นดูลงฉะนั้นแสงเนี่ยเราจะต้องเก็บให้พอดีหุ่นไม่เกินบ่าของหุ่นแต่ละตัวเพื่อให้แสงไม่ไปทับกันกับหุ่นที่อยู่ข้างๆนะคะก็ใช้โคมไฟ220หุ่นใช้โคมไฟ220ตัวพอดีเลยนะคะแล้วก็วันที่วิกตอเรียวันที่ V&A เนี่ยพอมาอุปกรณ์ลักซ์มิเตอร์เนี่ยเขาวัดตั้งแต่ผมข้างล่างเลยจนกระทั่งถึงตรงเท้าหุ่นว่าถ้าเกิน50 tolerance เขาให้เท่าไหร่นะคะหมายถึงว่าให้บวกลบเท่าไหร่ถ้ามากกว่านั้นเขาไม่เอานะคะแล้วเราก็ลุ้นมากเพราะว่าโคมไฟนะตัวนั้นประมาณ 55,000นะคะแล้วเป็นการลงทุนไฟที่แพงที่สุดในประวัติคือประมาณ20 ล้านมึงแต่เขาใช้ทุกวันนี้นะคะทุกวันนี้เขาใช้กันเป็นละเพราะว่าเราเทรนนิ่งจนกระทั่งเขาใช้กันเป็นละนะคะแล้วก็เป็นการทำที่ออกมาค่อนข้างจะแฮปปี้ที่สุดเพราะว่า1เนี่ยเราคุมทั้ง UV ได้เราคุมทั้ง IR เราคุมทั้งความร้อนได้จากการใช้เลนส์นะคะเรื่องที่2เนี่ยเราสามารถทำให้แสงออกมายูนิฟอร์มได้ถึงแม้จะไม่เยอะนะคะไม่กริบขนาด50 ลักซ์แต่ว่าผ่านการที่ยอมรับจาก VIA ได้ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของบรรยากาศของการทำนิทรรศการได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ในการเปิดเรื่องของอุปกรณ์อันนึงที่ขอแทรกมานิดนึงอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ใหม่นะคะเวลาที่มันมีแผ่นอธิบายนิทรรศการเนี่ยมันจะต้องมาจากข้างบนมาจากสปอตไลท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่วัสดุเนี่ยมันจะสะท้อนเข้าตาแล้วคนส่วนใหญ่มีอุปนิสัยในการไม่อ่านนะคะคือมันพอไม่สะดวกตามันแยงตาอะไรฉันก็ไม่อ่านละแต่เขาอยากจะสื่อเนื้อหาประวัติของวิเวียนก็มานั่งดูว่าถ้าอย่างนั้นทำยังไงได้บ้างนะคะเราก็ไปเรียนรู้อุปกรณ์อันหนึ่งเราเรียกกันว่า thin light สมัยนู้นเนี่ย LED ก็ยังไม่เกิดนะคะเป็นเหมือนกระดาษความหนาเท่ากระดาษ A4 ข้างในใส่ liquid gel ที่เรืองแสงนะคะเราก็มาลองแอพพลายดูถ้าอย่างนั้นอันใช้กับป้ายไซเนตยังไงได้บ้างกับกราฟิกดีไซน์ก็คุยกับทาง BUG ก็ช่วยมากก็คือทำให้ตัวแผ่นกราฟิกข้างหน้าเนี่ยเป็นแผ่นพลาสติกที่เป็นไดคัตเจาะทะลุเห็นตัวหนังสือนะคะแล้วเราก็เอาแผ่นตัวตินไลน์เนี่ยวางอยู่ข้างล่างแล้วแผ่นตัวหนังสือนี้ทับเราก็จะเห็นตัวหนังสือสีขาวหมดเลยแล้วอุปกรณ์นี้สามารถที่จะหลีไฟได้ถ้าในกรณีที่มันสว่างมากแล้วมันจ้าตาคนไม่อ่านเราก็ไปหลีให้มันอยู่ในน้ำหนักที่เขาสบายตาแล้วก็ให้เขาอ่านหนังสือได้นะคะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ลองมาใช้นะก็จะปรากฏว่าจะเห็นแบบนี้แล้วก็พวกป้ายพวกนี้ค่ะก็มาจากติดไลท์ทั้งหมดฉะนั้นสำหรับแอนก็หมดแล้วในแง่ของการที่เราลองทำ case study ต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เชื่อเสมอก็คือเหมือนที่แอนบอกว่า lighting ไม่ใช่ส่วนที่เติมเพิ่มขึ้นมาแต่เราเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันมันมีประโยคเด็ดๆจากครูอย่างแอนพูดประจำหรือว่าลูกค้าหรือว่าแอนได้ยินประจำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราเปรียบตัวเราเป็นน้ำเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ในภาชนะใดๆเราก็จะเป็นนั้นและแอนคิดว่าสำหรับแอนนะคิดว่ามันสำคัญมากตรงที่เราเข้าใจเขาเป็นอะไรแล้วเราก็สื่อสารในสิ่งที่เขาเป็นมาตรงไปตรงมานะคะก็ประมาณนี้นะคะจบแล้วค่ะโอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่าน